มหาภัยพิบัติแผ่นดินไหวเขย่าประเทศเมียนมาเด็กก่อเกิดความรักของหนุ่มทหารไทยและนักศึกษาหนุ่มผู้โชคร้ายจากแผ่นดินไหวอาโตที่รัก